วันนี้เรามาอยู่ในสถานที่ที่ไม่น่าจะมีอะไรแปลกๆได้ครับกับเกาะไอโนชิมะหรือเกาะแมวที่อยู่ในเขตจังหวัดฟุกุโอกะพาเบื้องหน้าที่เป็นแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวมีน้องแมวมาคอยต้อนรับนักท่องเที่ยวมีเสียงเพลงมีเสียงดนตรีมีเด็กๆวิ่งเล่นกันใครจะไปรู้ครับว่าหากเดินไปที่ท้ายเกาะเนี่ยลัดล้อเข้าไปตามทางแคบๆในป่าเราจะได้เจอกับศาลเจ้าร้างที่ไม่มีใครเข้ามาบูชากันแล้วรวมถึงที่ท้ายเกาะแห่งนี้ครับยังมีสุสานหินโบราณที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้และยังไม่หมดแค่นั้นครับยังมีศาลเจ้าประหลาดที่ตั้งหันหลังให้กับทะเลหันหน้าเข้าป่ากับหินรูปทรงประหลาดที่ตั้งอยู่กลางน้ำครับและความแปลกประหลาดทั้งหมดนี้ตั้งอยู่เบื้องหลังของเกาะที่ไม่มีใครคิดว่าจะมีเรื่องลึกลับได้วันนี้ผมจะพาทุกคนมานั่งเรือข้ามมาสำรวจที่เกาะไอโนชิมะครับด้านหน้าเกาะที่มีแต่ความสดใสแต่ด้านหลังเกาะกลับเก็บซ่อนเรื่องราวที่น่ากลัวเอาไว้ทริปนี้เราเริ่มต้นเดินทางจากเมืองฟุกุโอกะครับเราจะขับรถไปจอดที่ท่าเรือชินกุจากนั้นเราก็จะซื้อตั๋วนั่งเรือข้ามไปที่เกาะไอโนชิมะครับแต่ถ้าเกิดว่าทุกคนจะไปเกาะนี้มันอาจจะมีเรื่องเสี่ยงดวงนิดหน่อยครับคือถ้าเกิดว่าทุกคนมาช่วงไหนที่ลมแรงๆคลื่นแรงๆเขาอาจจะไม่เดินเรือให้เราข้ามเกาะไปครับซึ่งตอนที่ผมมาเนี่ยฟ้ามันก็ครึมๆนะครับก็กังวลอยู่ว่าจะไปได้ไหมแต่พอมาถึงก็ซื้อตั๋วไปได้ปกติครับแล้วก็รอเวลาขึ้นเรือตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือจะไปเกาะแมวครับทุกคนจะให้ดูอยู่นี่ตอนแรกคิดว่าคนไม่เยอะนะแต่พอเข้ามาที่จอดรถปุ๊บก็คือที่จอดรถแน่น ตอนแรกคิดว่าแบบว่าฝนมันตั้งเขาแล้วใช่ไหมเราอยู่ฟุกุโอกะวันนี้คือมันจะมีความแบบฝนมันจะตกอะแต่คนก็ยังเยอะอยู่นะเดี๋ยวน่าจะต้องไปขึ้นตรงนู้นถ้าจะขึ้นเรือแถวนู้นมั้งนี่ราคาเรือค่าขึ้นเรือและเกาะไอโนชิมะที่เรากำลังจะไปนี่ครับตั้งอยู่ในเขตทะเลเกงไกห่างจากชายฝั่งทางเหนือของเกาะคิวชูออกไปราวประมาณ 7-8 กิโลเมตรเป็นเกาะรูปร่างคล้ายกับเสี้ยวพระจันทร์มีพื้นที่เพียงประมาณ 1.22 ตารางกิโลเมตรมีหน้าผาสูงประมาณ 50-70 เมตรและมีอ่าวเล็กๆที่หันหน้าลงทางทิศใต้ซึ่งเป็นที่ตั้งของท่าเรือและหมู่บ้านและทำเลแบบนี้นี่เองครับทำให้เกาะเล็กๆแห่งนี้เนี่ยมีความสำคัญมาตั้งแต่ยุคโบราณเลยครับเพราะมันตั้งอยู่บนเส้นทางเดินเรือระหว่างจีนคาบสมุทรเกาหลีและเกาะคิวชูในยุคที่การเดินเรือยังคงต้องอาศัยเลียบชายฝั่งและหลบลมมรสุมเกาะที่มีอ่าวกำบังคลื่นลมแบบไอโนชิมะจึงกลายเป็นท่าหลบภัยตามธรรมชาติในยามที่พายุใต้ฝุ่นและลมหนาวพัดแรงครับและความเก่าแก่ของเกาะนี้ปรากฏอยู่ในวรรณกรรมที่เก่าแก่ที่สุดของญี่ปุ่นด้วยนะครับเกาะไอโนชิมะถูกกล่าวถึงในบทกวีรวมเล่มที่มีชื่อว่ามันโยซูและในพงศาวดารนิฮงโชกิสะท้อนว่าเกาะแห่งนี้เป็นที่รู้จักในฐานะหมุดหมายบนเส้นทางทางทะเลมานานนับพันปีแล้วครับก่อนที่จะมาเป็นเกาะแมวที่เรารู้จักกันในวันนี้ครับและตลอดประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาหัวใจของไอโนชิมะคือการประมงครับน่านน้ำรอบเกาะเป็นแหล่งปลาชุกชุมอุดมไปด้วยปลาทูแขกปลาหมึกปลาเก๋าอาราและสาหร่ายทะเลซึ่งในยุครุ่งเรืองนะครับเกาะแห่งนี้เคยมีประชากรมากถึงราว 1,300 คนดำรงชีวิตด้วยการออกเรือหาปลาและนี่เองครับคือจุดกำเนิดที่แท้จริงของเกาะแมวในชุมชนประมงนั้นศัตรูตัวฉกาจไม่ใช่พายุหรือว่าคลื่นลมครับแต่เป็นหนูครับหนูที่กัดแทะอวนกัดเครื่องมือของชาวประมงและขโมยปลาตากแห้งไปสร้างความเสียหายกับชาวประมงอย่างต่อเนื่องและวิธีแก้ปัญหาที่เก่าแก่สุดวิธีหนึ่งของมนุษย์ก็คือการเลี้ยงแมวครับชาวประมงไอโนชิมะนำแมวเข้ามาเลี้ยงเพื่อกำจัดหนูที่คอยทำลายอวนและก็อุปกรณ์หาปลาของพวกเขาแมวจึงไม่ได้เป็นเพียงแค่สัตว์เลี้ยงแต่เป็นเพื่อนร่วมงานที่ช่วยปกป้องวิถีชีวิตของคนบนเกาะนี่ครับซึ่งนี่คือความสัมพันธ์ที่พบได้ทั่วไปในหมู่เกาะบ้านประมงของญี่ปุ่นและเป็นเหตุผลว่าทำไมเกาะเล็กๆของญี่ปุ่นจึงเต็มไปด้วยแมวและเมื่อไหร่ที่มีการทำการประมงก็จะมีแมวอยู่ระแวกนั้นครับและมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับแต่เป็นผลจากการที่คนญี่ปุ่นกับแมวครับเขาจับมือกันต่อสู้กับหนูมานานนับร้อยปีเลยแต่ตอนนี้คือเราเห็นเหมือนเขาแบบเดินบนสันเขื่อนเห็นปะเรียกว่าสันเขื่อนหรอสันกำแพง สันอะไรทั้งอย่างมันจะอยู่ข้างบนแล้วคิดว่าตรงข้ามน่าจะเป็นทะเลละเดี๋ยวลองข้ามไปนี่เข้ามาตกปลากันตรงนี้แล้วคือมันไอ้นี่เลยใช่ไหมเนี่ยมันคือลงไปเลยเหรอ ดูดินี่คือเดินลงไปเลยอะไปเพิ่งนะมันเขามีป้ายเอาไอ้ทางทะเลทีนึงป้ายนี้เป็นป้ายเตือนแล้วสั่งห้ามสถานเทศบาลชินกูเนื่องจากพื้นที่ทางทะเลเนี่ยบริเวณนี้มีเรือข้ามฟากและเรือประมงสัญจรห้ามใช้ทางลาดห้ามใช้ทางลาดสโลปนี้
อ๋อห้ามพกเจ็ตสกีเรือยางเรือคายักอื่นๆห้ามนำของส่วนตัวทุกชนิดลงน้ำแล้วเขาไม่ทำที่กั้นเลยหรอห้ามนำของส่วนตัวทุกชนิดลงน้ำแต่ว่าแล้ว เราได้เห็นซากจักรยานใครก็ไม่รู้ซากจักรยานแต่มันดูแบบว่ามันดูน่ากลัวอยู่นะมันแบบมันจะค่อยๆลึกลงไปอ่ะเข้าใจไหมไอความเฟดเนี่ยมันจะค่อยๆลึกลงไปจนสีมันเข้มเนาะเป็นตะไคร่เนี่ยซากจักรยานใครวะเนี่ยใครมาปั่นลงน้ำแต่บรรยากาศมันดีนะกินทะเลนี่มองดีๆแบบว่าทำไมมันดูสยองขวัญ มันดูสยองขวัญมากเลยอ่ะมันน่าจะเป็นบะหมี่หรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะใช่ไหมแต่คำถามคือทำไมบะหมี่มันมาอยู่แถวๆช่วงนี้ของอันนี้ได้วะดูดิเห็นปะมันมีคราบบะหมี่หรือมันไม่ใช่บะหมี่วะมันคืออะไรที่มันอยู่ในทะเลปะซึ่งมันตรงนี้มันสีเหลืองสดมากนะมันแบบมันสีเหลืองสดแล้วมันมีสีส้มอ่ะมันไม่ใช่บะหมี่แบบรสชาติเดียวแน่นอนอะถ้าเป็นบะหมี่หรือมันเป็นอุจจาระของตัวอะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนแต่มันเหมือนบะหมี่มากบ้านเราแล้วมันก็ไม่ได้มีแค่ตรงนี้ด้วยนะมันมีตรงกองนี้ซึ่งไอ้กองนี้มันมีซากปลาหมึกเด่นปะปลาหมึกตัวเล็กตัวน้อยไม่รู้เหมือนกันว่ามันอยู่ตรงนี้ได้ไงแล้วเขาก็ตกปลากันแบบมันมากแต่ตรงนี้มันน่ากลัวจริงน่ากลัวในเชิงแบบเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะแต่ปรากฏว่าครับผมเอาภาพนี้ไปถาม AI ดูครับ AI บอกว่ามันดูเหมือนบะหมี่ก็จริงแต่มันก็มีความเป็นไปได้ครับว่ามันคือไข่ของทากทะเลครับหรือที่คนญี่ปุ่นเรียกกันว่าอุมิโซเมงหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือบะหมี่ทะเลครับซึ่งผมลองไปเซิร์ชภาพดูครับก็มีความเป็นไปได้จริงๆครับในช่วงฤดูใบไม้ผลิถึงฤดูร้อนทากทะเลจะวางไข่โดยปล่อยออกมาเป็นสายยาวๆสีเหลืองหรือว่าส้มสดครับพันกันยุ่งเหยิงก้อนใหญ่คล้ายเส้นบะหมี่เลยพวกมันมักจะเอาไข่ไปเกาะติดไว้กับโขดหินสาหร่ายหรือว่าสิ่งของต่างๆครับที่มันจมอยู่ใต้น้ำซึ่งจักรยานที่เราเห็นอยู่นี้ครับมันน่าจะเคยจมอยู่ใต้น้ำบริเวณชายฝั่งมาก่อนและทากทะเลก็ได้มาวางไข่เกาะเอาไว้ครับพอจักรยานถูกคลื่นซัดขึ้นมาเกยตื้นสภาพของมันก็เลยดูผิดที่ผิดทางและชวนหน้าขนลุกแบบนี้ครับไปดูเขาตกปลากันดีกว่าเห็นมีน้องๆตกปลาด้วยก็คือมาเป็นครอบครัวเลยนะเราว่ามันน่าจะเป็นแหล่งตกปลาเลยเพราะแบบบริเวณนี้คือตกปลาหมดเลยตกปลาหรือตกหมึกวะไปส่องๆในถังก็ดูน่าจะรู้ว่ามันคือปลาหรือมันคือหมึกเหมือนกับว่าถ้าแบบว่าไม่ได้ข้ามไปเกาะใช่ไหมเราจะสามารถแบบว่ามาตกปลาได้คือแบบมีทั้งมืออาชีพแล้วก็แบบว่าแฟมิลี่ครอบครัวมาพามาตกมีตั้งเต็นท์ด้วยแต่ใจเราก็ยังไม่กล้าตกปลาอยู่เดียว ไม่เคยคิดอยากตกเลยรู้สึกมีความสงสารแต่ชอบกินซูชิคืออะไรวะมีความย้อนแย้งมั้ยแล้วก็ตกปลากันแต่ดูเหมือนปลาไม่ใหญ่นะใช่ไหมดูเหมือนเขาตกปลาตัวเล็กและกิจกรรมการตกปลาหรือที่คนญี่ปุ่นเรียกกันว่าซูริครับเป็นกิจกรรมครอบครัววันหยุดยอดนิยมของญี่ปุ่นเลยครับโดยเฉพาะพ่อที่พาลูกไปตกปลาด้วยเพราะมันเป็นกิจกรรมที่เข้าถึงง่ายราคาไม่แพงและได้อยู่กับธรรมชาติด้วยครับรวมถึงการฝึกความอดทนฝึกสมาธิให้กับเด็กซึ่งรากเหง้าของการตกปลานี้มาจากยุคเอโดะนะครับซึ่งอยู่ในช่วงปีคศ1603จนถึง1813ครับที่เหล่าซามูไรในช่วงนั้นถ้าเกิดว่าพวกเขาว่างงานเขาจะหันมาตกปลากันเป็นงานอดิเรกเพื่อฝึกจิตใจครับจนแพร่หลายเข้าสู่สามัญชนทั่วไปถึงขั้นมีตำนานการตกปลาที่เรียกว่าคาเซนโรคุที่เขียนขึ้นในปี1723นะครับจนกลายมาเป็นกิจกรรมครอบครัวจริงจังในช่วงหลังสงครามยุคเศรษฐกิจเฟื่องฟูในช่วงปี60-70ครับและพอคนมีเวลาว่างและรถยนต์ส่วนตัวมากขึ้นเขาก็จะพาครอบครัวไปทะเลหรือว่าแม่น้ำครับเพื่อไปตกปลากันและการตกปลาไปโผล่ในมังงะซึริคิชิซันเปด้วยครับที่ทำให้เด็กญี่ปุ่นทั้งรุ่นเนี่ยอยากจับเบ็ดเลยตอนนี้เราเจอทางขึ้นแล้วทางขึ้นไปบนสันตรงนี้ที่เขาเดินกันที่บางคนเดินกันไม่ใช่เขาเดินกันบางคนเดินขึ้นไปไม่รู้อันตรายหรือเปล่านะแต่เห็นว่าเขาขึ้นจากทางนี้ไว้แต่ว่าอยากเห็นอีกฝั่งหนึ่งว่ามันเป็นอะไรแต่เหมือนแล้วว่าเราเจอเนโกะทุกคนถ้าเดินเข้าไปใกล้น้องจะนี่ทุกคนเห็นไหมมี2 ตัว3 ตัวอะทุกคนลองหาแล้วซูมให้ดูมี3 ตัวอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวชี้ดูนะตรงกลางตรงนี้1
หลบอยู่หลังพุ่มไม้2เห็นปะแล้วก็3คือตัวที่3อยู่อย่างนี้อยู่อย่างนี้นี่อยู่อย่างนี้นี่ตรงนี้นี่คือเราอยู่ใกล้น้องที่สุดแหละเพราะว่าถ้าเข้าไปกว่านี้เนี่ยอาจจะโดนพุ่งโจมตีได้เพราะหน้ามันเอาเรื่องมาก จริงๆมี4ตัวไว้เมื่อกี้เราบอกมี3ตัวใช่ไหมจริงๆมี4ตัวก็คือซ้ายของเฟรมเนี่ย1แล้วก็ขวา2ตัวใช่ไหมแล้วก็หลังกล่องสีเทาเนี่ยหลังกล่องตรงเนี้ยตรงกลางกล้องเนี่ยอีกตัวเห็นหูว่าเห็นหูปะแล้วก็เหมือนกับว่าเขาก็จะเอาอาหารมาให้นะคนก็จะเอาอาหารมาให้นะมีถังน้ำอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนน้องกินหมดแล้วอะอาหารมันเหมือนแบบมันกลายเป็นน้ำฝนไปอะแต่ที่งงเลยคือที่งงเลยนะไอเนี่ยคืออะไร มันคือตุ๊กตาไก่พลาสติกไหมที่ไก่ตัวเนี้ยมันยืน2ขาได้แล้วขาขวามันอะหายไปแล้วแล้วไก่ตัวเนี้ยผูกโบสีแดงใช่ไหมแล้วก็มีมือแล้วมันก็มาเสียบอยู่ตรงเนี้ยคือเป็นของเล่นของน้องหรือว่าอะไรวะมีใครเอาไก่มาแต่ว่ามีคนทำบ้านให้จริงจังนะดูดิเนี่ยมันมีกล่องเขาทำแบบจริงจังนะเห็นไหมมีทำกล่องให้แล้วก็สามารถมุดข้างใต้ได้อะน้องมุดเข้าตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็จะเหมือนแบบอาศัยอยู่เนี่ยน่าจะแบบว่าเขาทำบ้านให้จริงจังมีซากตุ๊กตาแต่มันก็ดูแบบแมวจรแต่ว่าชีวิตดี มาครับเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นตรงนี้โอ้โหชอบเจ๊งอะไรแบบนี้น่าจะขึ้นได้นะขึ้นได้แหละก็เมื่อกี้ลุงยังเดินลงมาอยู่เลยแต่มันแบบเราจะเจอแมวป่าปะแมวป่ากระโจนเส้นทางศึกษาธรรมชาติเดี๋ยวมันเดินพี่เขามาตกปลาตรงนี้มีคนตกปลาครับทุกคนเราจะไปรบกวนพี่เขาไม่ได้พี่เขาอยู่นั่นคือเข้าไม่ได้ที่เห็นน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่นะเจ้าหน้าที่น่าจะแบบเขาเดินสำรวจอะไรเงี้ยบนสันเขื่อนก็ว่าอยู่ถ้าให้นักท่องเที่ยวไปเดินบนสันเขื่อนแล้วพลัดตกลงไปทำไงวะอันนี้มีป้ายห้ามมีการปรับด้วยก็คือห้ามทิ้งขยะห้ามจับหอยเม่นใช่ปะเดี๋ยวขอแปลกันป้ายนี้เขาบอกว่าป้ายนี้เป็นคำเตือนที่รุนแรงมากครับเพราะเกี่ยวกับการลักลอบจับสัตว์น้ำผิดกฎหมายก็คือห้ามเก็บเด็ดขาดหากคุณเก็บสัตว์น้ำหรือว่าพืชทะเลโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยจะมีโทษหนักตามกฎหมายประมงนะนั่นไงพี่เขาเดินไหมเห็นพี่เขาเดินไหมเราว่าน่าจะเจ้าหน้าที่แต่ทรงเหมือนนักท่องเที่ยวมากเลยนะจริงๆแอบได้ไหมมันแอบก็ได้เว้ยมันมีรูอยู่ถ้าเกิดว่าเดินอ้อมไปอย่างนั้นเราก็จะขึ้นตรงนี้ได้เราก็เดินหลังจากเดินชมบริเวณท่าเรือได้ประมาณครึ่งชั่วโมงครับเรือรอบต่อไปก็มาพอดีเราจะได้ใช้เวลาในการนั่งเรือข้ามไปประมาณ17นาทีครับตอนที่ผมมาคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับนั่งชมวิวมองทะเลไปเรื่อยแป๊บเดียวก็ถึงแล้วครับคือมีน้องมาเขย่าขนมแค่เขย่าไม่ได้จะให้มันมากองเต็มเลยแต่ตัวนี้คือพอดูอยู่ห่างๆกองเต็มเลยขอขนมกำลังเดินไปขึ้นเรือนะครับผมแดดมาแล้วนี่คือท่าเรือแดดมาก็สบายใจภาพจะได้ออกมาสวยและเราก็มาถึงเกาะแมวแล้วครับโชคดีที่พอมาถึงเนี่ยฟ้าเปิดพอดีผมก็แอบกลัวว่าพอมาถึงเนี่ยฝนมันจะตกครับพอมาถึงก็เหมือนบนเกาะเขาจัดงานอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ด้วยครับได้ยินเสียงดนตรีแว่วดังมาไกลๆมีแมวนอนจุกอยู่ตามจุดต่างๆของเกาะเยอะเลยครับแต่มันอาจจะผิดกับภาพที่ผมคิดไว้สักหน่อยครับคือตอนแรกผมคิดว่ามันจะเหมือนในรีลส์ครับที่มีแมวนับ10ตัวเดินตามถนนจนแทบมองไม่เห็นทางเดินครับแต่พอมาถึงเนี่ยน้องก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นครับตอนนี้เราก็ถึงเกาะแมวนะครับทุกคนลมแรงมากแล้วเหมือนมีคอนเสิร์ตตรงนู้นเหมือนมีคอนเสิร์ตเลย มาถึงก็เจองานคลื้นเครงนี่ฟ้าเปิดพอดีน้ำฟ้ามากน้ำฟ้าไม่ใช่น้ำเขียวอ่ะดูเสียงลมซะก่อน
ดูวิวดีมากนี่คือบนเกาะของญี่ปุ่นบนเกาะที่อยู่เกาะอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราลองเดินสำรวจว่ามีอะไรบ้างนะแต่ว่ามันเหมือนเขาบอกว่ามันจะมีสุสานหินเว้ยที่มันเป็นหินโบราณที่มันเคยเป็นสุสานมาก่อนเราคิดว่าถ้าดูจากตรงเนี้ยน่าจะแถวๆนู้นมันมีกองหินเยอะมากเขาบอกมันเกี่ยวกับสุสานในช่วงยุคไหนสักยุคนึงนี่แหละเดี๋ยวเราจะลองไปเก็บภาพดูนะแต่ว่ามาเกาะแมวเรายังไม่เจอแมวสักตัวแต่ก่อนเข้าเกาะแมวนี่คือเจอแมวยับเดี๋ยวเราเดินตามหาแมวกันและจากข้อมูลตอนต้นที่เราเล่าว่าชาวบ้านเขาเลี้ยงแมวเพื่อให้แมวมาเป็นลูกจ้างกำจัดหนูใช่ไหมครับแล้วแมวที่เคยเป็นลูกจ้างกำจัดหนูเนี่ยกลายเป็นเจ้าของเกาะได้ยังไงครับ1คืออาหารเขามีเหลือเฟือครับในฐานะเกาะประมงไอโนชิมะมีเศษปลาและของทะเลที่ชาวประมงเนี่ยทิ้งแล้วก็แบ่งให้อยู่ตลอดครับแมวบนเกาะจะไม่เคยขาดสารอาหารเลยทุกตัวอ้วนท้วมอุดมสมบูรณ์มากครับหาแมวที่ไม่มีเซลลูไลท์ไม่เจอเลยครับและเหตุผลข้อที่2ก็คือไม่มีศัตรูตามธรรมชาติครับบนเกาะไม่มีสัตว์นักล่าขนาดใหญ่ที่จะคุกคามแมวได้ครับลูกแมวที่เกิดมาจะมีโอกาสรอดสูงกว่าในธรรมชาติทั่วไปและข้อที่3ก็คือไม่มีการควบคุมประชากรครับในอดีตชาวบ้านปล่อยให้แมวขยายพันธุ์ไปตามธรรมชาติโดยพวกเขายึดหลักที่ว่าปล่อยให้เป็นไปตามวิถีของธรรมชาติครับถ้าพวกมันจะเกิดก็ให้มันเกิดไปไม่เข้าไปแทรกแซงหรือว่าทำหมันแมวครับและด้วยเงื่อนไขทั้ง3ข้อนี้ประชากรแมวจึงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับจนในที่สุดณขณะนี้ครับแมวมีจำนวนมากกว่าคนบนเกาะไปแล้วและยิ่งเมื่อประชากรมนุษย์ลดลงครับคนหนุ่มสาวย้ายขึ้นฝั่งคนแก่ทยอยจากไปจากที่คนบนเกาะนี้เคยมีประชากรประมาณ 1,300 คนครับตอนนี้เหลือเพียงราว200 คนเท่านั้นสัดส่วนของแมวต่อคนจะยิ่งถ่างออกไปเรื่อยๆครับจนตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าคนหรือว่าแมวที่เป็นเจ้าของเกาะไปแล้วแต่ก่อนจะเป็นเกาะแมวที่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเหมือนทุกวันนี้ครับเป็นเวลาหลายร้อยปีเลยที่แมวกับชาวประมงที่นี่อยู่ร่วมกันอย่างเงียบๆโดยที่โลกภายนอกไม่รู้เรื่องเลยว่ามีเกาะแบบนี้อยู่ครับจนกระทั่งยุคอินเทอร์เน็ตมาถึงช่วงราวปีคศ2007ครับช่างภาพชาวญี่ปุ่นที่มีชื่อว่าฟุบิราอิเริ่มถ่ายภาพแมวบนเกาะไอโนชิมะและโพสต์ลงบล็อกส่วนตัวครับภาพแมวที่ใช้ชีวิตอิสระท่ามกลางฉากหลังบนทะเลท่าเรือหินและหมู่บ้านประมงมันมีเสน่ห์เฉพาะตัวที่ผู้คนไม่เคยเห็นครับและในช่วงข้ามคืนนั้นเกาะประมงเล็กๆที่ไม่มีใครรู้จักก็กลายเป็นจุดหมายปลายทางระดับโลกครับนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกเริ่มหลั่งไหลเข้ามาเยือนซึ่งก่อนยุคโควิดนั้นเกาะแห่งนี้เคยต้อนรับนักท่องเที่ยวมากถึง 60,000 ถึง 70,000 คนต่อปีเลยครับซึ่งมันเป็นปรากฏการณ์ที่หลายคนเรียกว่าเนโกโนมิกส์หรือก็คือเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยแมวครับชีวิตของผู้คนบนเกาะเป็นแบบหมู่บ้านประมงเล็กๆที่เงียบสงบครับสิ่งอำนวยความสะดวกมีจำกัดมากมีโรงเรียนประถมมีคลินิกเล็กๆที่ดูแลโดยเทศบาลมีไปรษณีย์เล็กๆร้านค้าเล็กๆแล้วบนเกาะแห่งนี้ไม่มีป้อมตำรวจครับและที่แปลกก็คือการดับเพลิงดูแลโดยชมรมดับเพลิงเยาวชนครับก็คือพูดง่ายๆว่าผู้คนบนเกาะนี้เนี่ยแทบจะดูแลกันเองเลยครับและหลังจากเราเดินเที่ยวแถวหน้าเกาะสักพักหนึ่งเราก็เดินลึกเข้ามาเรื่อยๆครับและผมดันเจอแท่งหินอะไรสักอย่างหนึ่งตั้งอยู่ริมทางที่จะเดินไปหลังเกาะครับอันนี้เราไม่แน่ใจว่าคือหินอะไรอะแต่ว่าเราเดินผ่านมาแล้วเจอแล้วมันอยู่ท่ามกลางลานดอกไม้ไม่แน่ใจว่าหินอะไรถ่ายรูปให้ AI ช่วยแปลแล้วแต่ว่าเน็ตไม่มีตรงนี้คือเน็ตเป็นศูนย์เหมือนป้ายวิญญาณเลยเนี่ยเดินจากทางตรงที่คนเขาคลึกคลื้นกันอะสรุปแล้วแท่งหินนี้น่าจะเป็นแผ่นจารึกของเกาะครับน่าจะเป็นการจารึกในช่วงก่อตั้งโรงเรียนหรือไม่ก็การก่อสร้างของเกาะนี้ครับที่มันเกิดขึ้นในช่วงเวลาสำคัญตรงนี้ขึ้นไปแล้วเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนจะเป็นอ่างเก็บน้ำของเกาะเงียบสงบมากเราลงดีกว่าเรากลัวมันมีแต่เสียงลมที่กระทบกับใบไม้บนต้นไม้แล้วมันก็เสียดสีกันมันมาหาแล้วใครคือเหยื่อใครคือทาสโอ้โหคางมาเลยโอเคก็คือรู้ว่าต้องทำอะไรใช่ไหมรู้เรื่องอะกลัวแว้งมากัดโอเคถูไปถูขาไปคือแมวที่นี่คือเฟรนลี่ทุกตัวนะหุ้ยแต่หูเป็นไรอะโดนกัดมันนะเนี่ยไซส์ดูโอ้โหรู้มือจัดตัวนี้รู้มือจัดใครผ่านไปผ่านมาคือไม่ได้เลยโอเคได้ยินเสียงกันขางไหมไหลไป
โอ้โหตูดใหญ่มากอะอ้วนมากใช้บริการเจ้าทาสแลกกันนี่เราเจอที่นั่งอะไรไม่รู้อยู่ใต้ต้นซากุระมันคือที่นั่งอะไรเหมือนแต่ก่อนนั้นจะเป็นจุดที่นั่งชมวิวนะเพราะว่าบรรยากาศมันดีมากอยู่ใต้ต้นซากุระ2 ต้นนู้นแล้วมันก็เว้นช่องนี้ไว้เห็นไหมเหมือนตั้งใจเว้นอะแต่เหมือนไม่ได้แบบว่าตัดแต่งอะไรให้มันสวยงามปล่อยทิ้งไว้คนก็เลยไม่มานั่งกันคือเดินมันไกลมากอะดูในแมปคือแบบตอนแรกคิดว่ามันไม่ไกลเว้ยแต่นี่คือโคตรไกล นี่คือเดินไปอีกด้านหนึ่งของเกาะนะเดินมาด้านนี้ของเกาะแล้วมันจะมีศาลเจ้าใช่ไหมแล้วก็แบบหินที่มีเกี่ยวกับวิญญาณแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินอ้อมเกาะไปตรงนู้นอีกไปรู้จะคุ้มเหนื่อยหรือเปล่าเนี่ย ต้องลองเดินดูนะครับทุกคนในที่สุดเราก็ถึงศาลเจ้าแล้วกันอยู่ข้างหน้างงเลยมองไม่เห็นเลยนี่ตรงนี้ คือเดินไปไกลมากแล้วมันแบบแทบจะไม่มีนักท่องเที่ยวเลยแต่ก็เจอนักท่องเที่ยวเดินสวนนะบ้างนะนี่คือแบบเราอยู่อีกฝั่งหนึ่งของเกาะแล้วมีป้ายบอก250 เมตรเลี้ยวขวาป้ายนี้โหแล้วทางมันแบบโอ้โหถามจริงต้องไปเอาเป็นนะขอเซอร์เวย์ก่อนโอ้โหเฮียSilent Hill Resident Evil 7ทางมันแบบมันดูน่ากลัวมากอะจะมีอะไรออกมาไหมเราควรเข้าไปไหมแต่มันมีศาลเจ้าอยู่นี่นะแต่มันน่ากลัวมากอะเนี่ยถ้าในแมปคือเนี่ยเห็นไหมข้างบนตรงนี้ ถ้าเรากดดูมันจะเป็นมีศาลเจ้าอยู่แล้วก็ไม่มีเน็ตด้วยตรงนี้เน็ตหายแหละอยากลองเข้าไปดูนะเพราะมันเป็นทางเข้าไปอ่ะเดี๋ยวลองเข้าไปดูคือมันโค้งเข้ามาเรื่อยๆมันดูน่ากลัวมากอ่ะอุ้ยจิ้งเหลนครับจิ้งเหลนนี่คืออะไรจิ้งเหลนโอ้โหเราน่าจะไปต่อมันได้แล้วแหละมันรกมากเลยแล้วก็ไม่รู้ว่ามีอะไรไหมด้วยเราจะไปต่อไม่ได้เท่ากับก็ยังอยากรู้ว่ามีอะไรเจอทางแยกซ้ายขวานั้นบันไดอันนี้คือลงไปข้างล่างน่าจะไม่มีอะไรแต่นู้นมีบันไดขึ้นไปซึ่งถ้าเกิดว่าในแมปเหมือนศาลจะอยู่ข้างบนโหแต่มันแบบไปต่อนะลองเดินไปดูถ้าให้พูดปลอบใจคือมันมีร่องรอยของคนมาแสดงว่ามันไปได้ตรงนี้ดินนุ่มระวังดินค่อนข้างนุ่มเนี่ยมีแผ่นไม้เห็นปะเหมือนเขาจงใจให้เราเดินไปตรงนี้แฉะหูบันไดมันเล็กมากเลยเราควรไปต่อไหมมีบ่อน้ำอะไรก็ไม่รู้ตรงนี้มันจะถล่มไหมลองเหยียบน่าอยู่มั้งเดี๋ยวลองขึ้นไปดูแข็งแรงอยู่
ขึ้นทีละคนว้าวมันดูไม่ใช่สารที่คนมาใช้เลยเขาไม่ได้เปิดให้สักการะด้วยนะไม่มีอะไรเลยนะไม่มีให้เดินอ้อมไปมีร่องรอยการโยนเหรียญนะก็คือโยนตรงนี้เลยปกติคือจะเปิดเข้าไปได้ใช่ไหมแล้วก็เหมือนมีถังไม้ใช่ไหมให้โยนเหรียญแล้วก็สั่นกระดิ่งอันนี้คนน่าจะโยนตรงนี้แล้วก็ไม่แน่ใจว่าเชือกนี้มันสั่นได้เป็นเดิมอ๋อมีอยู่ข้างบนเห็นไหมก็น่าจะโยนตรงนี้แล้วก็สั่นไม่มีอะไรเลยแต่ดูน่ากลัวมากทางขึ้นทางลงและถ้าคุณเดินเลียบเส้นทางเกาะนี้มาจนถึงท้ายเกาะครับคุณจะได้พบกับศาลเจ้าเล็กๆหลังหนึ่งครับที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางพงหญ้าและมันไม่ใช่ศาลเจ้าใหญ่โตอลังการไม่มีนักท่องเที่ยวมาต่อแถวถ่ายรูปและคนส่วนใหญ่ที่มาเกาะแห่งนี้เพื่อดูแมวก็จะเดินผ่านมันไปโดยที่ไม่รู้เลยว่าศาลเจ้าหลังเล็กๆนี้ครับซ่อนเรื่องราวที่ย้อนกลับไปถึงเกือบพันปีซึ่งศาลเจ้าแห่งนี้มีชื่อว่าศาลเจ้าซือดุงิซึ่งคำว่าซือดุงิในภาษาญี่ปุ่นแปลว่าดาบครับและมันได้ชื่อนี้มาเพราะสิ่งที่อยู่ข้างในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ศาลเจ้าแห่งนี้บูชาไม่ใช่รูปปั้นเทพแบบศาลเจ้าทั่วไปแต่เป็นดาบเหล็กโบราณเล่มหนึ่งครับเรื่องราวตำนานที่ชาวเกาะแห่งนี้เริ่มเล่าลือกันผ่านปากต่อปากเริ่มต้นในช่วงยุคต้นเมจิราว150 กว่าปีก่อนเมื่อมีคนขุดพบดาบเหล็กเล่มนี้ที่เชิงเขาเล็กๆบนเกาะที่มีชื่อว่ามารุชิมายามะดาบที่ฝังอยู่ใต้ดินมานานแสนนานจนกระทั่งถูกนำขึ้นมาประทะกับแสงอาทิตย์อีกครั้งหนึ่งซึ่งชาวเกาะเขามองว่าดาบเล่มนี้ไม่ใช่ของธรรมดาครับจึงอัญเชิญดาบเล่มนี้มาประดิษฐานเป็นองค์ประธานของศาลเจ้าแห่งนี้ครับและตั้งชื่อศาลเจ้าตามดาบเล่มนี้ว่าศาลเจ้าแห่งดาบหรือศาลเจ้าซึลุงินั่นเองแต่คำถามที่ตามมาครับดาบเล่มนี้เป็นของใครในหมู่ของผู้คนชาวเกาะครับมีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาว่าดาบเหล็กเล่มนี้อาจจะเป็นของชายคนหนึ่งที่เคยเป็นแม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่แต่ลงเอยด้วยการเป็นนักโทษถูกในประเทศครับและชายผู้นั้นมีชื่อว่าอาเบโดมุเนโตะหรืออีกชื่อหนึ่งคือแม่ทัพผู้พ่ายแพ้ครับเรื่องราวพันปีก่อนนั้นตระกูลของเขาปกครองดินแดนทางตะวันออกเฉียงเหนือสุดของญี่ปุ่นและแข็งแกร่งจนราชสำนักหวั่นเกรงจนเกิดสงครามที่ยืดเยื้อยาวนานถึง12 ปีเขาจับดาบออกรบเคียงข้างพ่อและพี่ชายแต่สุดท้ายตระกูลของเขาก็พ่ายแพ้ครับพี่ชายถูกสังหารในสมรภูมิส่วนตัวเขาเลือกยอมจำนนและนั่นทำให้เขารอดชีวิตมาได้ครับแม้ต้องแลกด้วยการถูกเงินเทพไปไกลจากบ้านเกิดซึ่งครั้งแรกเขาไปที่เกาะชิโกกุก่อนครับก่อนจะถูกย้ายมายังย่านน้ำฟุกุโอกะใกล้กับเกาะแมวแห่งนี้ในที่สุดแต่สุดท้ายเรื่องราวนี้ก็ไม่ได้มีหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษรจริงจังครับซึ่งหลักฐานเดียวที่ยังคงหลงเหลืออยู่ก็คือศาลเจ้าที่ดูรกร้างแห่งนี้ที่เหมือนไม่มีใครมาทำความสะอาดแล้วถูกปล่อยทิ้งไว้ให้อยู่ท้ายเกาะรอผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาและสังเกตเห็นเส้นทางแปลกๆจนได้บังเอิญมาเจอศาลเจ้าแห่งนี้ครับเมื่อกี้ก็ไปลุยศาลมาก็ชอบก็สวยดีแต่ก็น่ากลัวดิแต่สุดท้ายมันคือที่เขาให้ขึ้นไปจริงๆมันไม่ได้แบบว่าคนไม่ขึ้นไปกันไปมันมีอะไรบอกอยู่ว่าแบบให้เราเดินไปตรงเนี้ยแล้วมันปลอดภัยมันจะมีสัญลักษณ์บอกอยู่ส่วนด้านนี้น่าจะเป็นหินที่เกี่ยวกับอนุสาวรีย์ของอะไรสักอย่างหนึ่งนะเนี่ยมีป้ายทางเข้าอยู่เราก็ต่อไปก็น่าจะต้องอ้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเก็บภาพตรงนี้นิดนึงลองดูตรงนี้ว่ามันคืออะไรก็คือมีป้ายแบบป้ายเก่ามากนี่เขาก็มีตำแหน่งวิวนี่ประหลาดดีว่ะนี่ถ้ามองท็อปวิวก็จะเป็นอย่างนี้แต่ว่าหินพวกเนี้ยนี่มีการเรียงหินแบบตั้งใจเรียงดูดิมีลูกศรด้วยเห็นปะชี้รอบๆแล้วก็มีอันนี้อยู่กลางทะเลแต่หินมันแพทเทิร์นมันค่อนข้างประหลาดนะเห็นไหมว่ามันแบบมันมีชี้เห็นปะมันรับโค้งขึ้นไปข้างบนอะมันก็แปลกดิอันนี้มุมกว้างเป็นอย่างนี้หินมันจะทรงประหลาดเลยแล้วตรงนี้อะไรก็สักอย่างหนึ่งที่อยู่ท่ามกลางดอกไม้สีเหลืองสวยปนความน่ากลัวอันนี้ทางเดินเข้าไปโซนหินผาเมื่อกี้
นี่มันเป็นทุ่งแล้วก็เป็นทะเลจริงมันก็เดินได้แต่มันไกลมากมันไกลจากจุดที่มีพวกลุงเขาเล่นดนตรีกันมันไกลมากคนก็เลยไม่นิยมเดินมามันแล้วระหว่างทางมันก็ไม่ได้มีอะไรให้มันแบบน่าสนใจขนาดนั้นนะเข้าใจปะมันแบบมันต้องเดินเหมือนแบบเดินเพื่อศึกษาเส้นทางธรรมชาติแล้วก็ต้องมาตรงเนี้ยโดยเฉพาะเพราะมันเดินไกลมากแต่มันมีสกูตเตอร์ EV ให้เช่านะเว้ยแต่ก็ไม่เห็นมีคนเช่ามาเลยคนอาจจะไม่รู้บอกว่าคือถ้ามาท้ายเกาะแล้วมันจะเจออะไรแบบเนี้ยเจอสารนะเขาอาจจะไม่รู้มั้งคือถ้าคนตั้งใจจะมาตรงนี้จริงๆแล้วรู้ว่ามันไกลเราคิดว่าก็น่าจะเช่ามาประหยัดแรงกว่ามันจะไปทั่วเกาะได้ดีกว่านี่คือเราเดินมาแค่แบบซีกเดียวด้านขวาเดียวก็เหนื่อยแล้วเดินแบบโล2 โลแต่มันเป็นโล2 โลที่มันเดี๋ยวมันขึ้นเนินเดี๋ยวมันลงก็เดินไกลประมาณนึงและถ้าเกิดเราเดินมาเรื่อยๆครับเราจะเจอกับกลุ่มหินที่เหมือนดูตั้งใจวางให้เป็นเหมือนแพทเทิร์นอะไรสักอย่างหนึ่งและมันไม่ใช่แค่หินที่ถูกตั้งใจเรียงกันธรรมดาครับแต่เขาตั้งใจเรียงหินแบบนี้เพราะข้างใต้ของหินเหล่านี้มีศพคนอยู่ครับเพราะนี่คือสุสานหินขนาดใหญ่ที่อยู่ท้ายเกาะแมวสุสานโบราณจำนวนมหาศาลที่เมื่อก่อนมีมากถึง254 กองมันไม่เหมือนสุสานญี่ปุ่นทั่วไปครับเพราะตามปกติสุสานในญี่ปุ่นที่เราเห็นมันจะเป็นแท่งๆตั้งขึ้นมาใช่ไหมครับแต่ที่นี่ถูกสร้างขึ้นมาจากการนำก้อนหินมาวางทับซ้อนกันซึ่งมันมีชื่อเรียกว่าทาซึมิอิชิซุกะหรือสุสานหินกองครับและถ้าเกิดว่าเราลองเข้า Google Earth ดูครับแล้วลองย้อนกลับไปดูในปี 2014 เราก็จะเห็นชัดมากว่าบริเวณนี้มีสุสานหินหลายกองที่ยังคงหลงเหลือให้เราดูอยู่ครับและสิ่งที่น่าสนใจก็คือในสุสานเหล่านี้ชาวบ้านพบเครื่องปั้นดินเผาแบบซูเอกิสไตล์กายาด้วยครับซึ่งเชื่อมโยงโดยตรงกับคาบสมุทรเกาหลีนักโบราณคดีจึงสันนิษฐานว่าผู้ที่ถูกฝังคือชนเผ่าเดินทะเลและเป็นกลุ่มคนที่มีชีวิตผูกพันกับการเดินเรือและการค้าข้ามทะเลครับแต่ปริศนาที่ยังไขไม่ได้มาจนถึงทุกวันนี้บนเกาะแห่งนี้ไม่เคยพบร่องรอยของชุมชนที่อยู่อาศัยร่วมสมัยกับสุสานเลยครับคำถามคือคนที่สร้างสุสานเหล่านี้อาศัยอยู่ที่ไหนครับและทำไมเลือกฝังศพบนเกาะเล็กๆกลางทะเลแบบนี้ซึ่งสุสานเหล่านี้มีความแปลกประหลาดมากครับจนกระทั่งกลุ่มสุสานหินเหล่านี้ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานสำคัญแห่งชาติเมื่อวันที่ 7 สิงหาคมปี คศ 2001 ครับและเป็นหนึ่งในกลุ่มสุสานหินกองใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้ในวันที่แมวนอนอาบแดดอยู่บนกองหินอายุนับพันกว่าปีเหล่านี้ครับโดยที่พวกมันไม่รู้เลยว่ามันกำลังนอนทับประวัติศาสตร์ของชนเผ่าที่หายสาบสูญไปแล้วตรงนี้คือก็เป็นทะเลกว้างเลยเห็นปะแล้วก็มีป้ายเดินต่อไปแยกซ้ายขวาตรงนู้นมีคนแต่เหมือนจะขยายเยอะมากเลยนะเป็นหินที่เป็นแพทเทิร์นที่เราเห็นป้ายข้างหน้าเห็นปะหินมันถูกทิ่มสโลปขึ้นไปเดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นเดี๋ยวลองดูตรงนี้ว่าเดินไปสุดแล้วมันจะเป็นยังไงต้องค่อยๆย้ำโกหินมันขยับแล้วฟลุปเรียบร้อยขาพีกมีอันนี้คืออะไรอุณหภูมิเหรอวัดก็เราเดินไปซ้ายได้นะสุดแต่ก็คิดว่าน่าจะไม่มีอะไรเพราะมันก็เป็นที่โล่งๆแต่ขวาเนี่ยน่าสนใจเดี๋ยวเราไปทางขวาเดี๋ยวขอเก็บภาพบริเวณนี้แป๊บนึงแทบไม่เจอคนเลยแต่เห็นคนอยู่ไกลๆเมื่อกี้ไปไหนเราไม่รู้แต่ว่าเหมือนน้ำทะเลมันจะขึ้นสูงท่วมลงนี้นะเนี่ยมันมีร่องรอยของขยะเห็นปะเหมือนมันซัดขึ้นมาน่าจะตอนน้ำขึ้นเหมือนเขาก็ไม่ได้โปรโมทที่นี่เท่าไหร่ว่ามันคือสถานที่ท่องเที่ยวแบบเพราะคนมันน้อยมากคนอยู่แค่หน้าเกาะแต่เดินต้องระวังหน่อยแต่เหมือนเขาตั้งใจวางทางไว้แล้วแหละเนี่ยเห็นไหมมันมีร่องแบบเหมือนตั้งใจวางให้คนเดินดูหินก้อนนี้ดิมันประหลาดมากเห็นปะเนี่ยอีกก้อนนะมันกลมแบบเหมือนไข่ดูดิมันกลมแบบมันกลมที่ตอนแรกคิดว่าเป็นแมวมันเป็นแท่งแบบอันนี้น่าจะแบบทุ่นทะเลที่น้ำมันเคยขึ้นมาแล้วก็เดินต่อไปดูนี่ไกลประมาณนึงไกลแบบไกลแล้วคนมาตรงนี้แล้วแบบเป็นอะไรขึ้นมาทำไงวะเนี่ยสัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่มีสัญญาณเน็ตก็ไม่มีมาดูนะพี่สูงสุดๆแล้วมันเป็นถ้ำเข้าไปด้วยนะมีที่ปีนเขาของใครไม่รู้วางตรงนี้โหมันขยายเยอะมากเห็นปะ
ไม่อยากเดินไปเลยแล้วก็มีรูถ้ำเดี๋ยวลองเก็บภาพวิดีโอนิ่งๆให้ดูแล้วกันไกลๆและนี่คือคาบสมุทรฮานาซึระครับห่างจากชายฝั่งด้านตะวันออกของเกาะเอโนชิมะออกไปราวประมาณ150เมตรมีหินก้อนใหญ่มหึมาสูงเกือบ20เมตรตั้งโผล่พ้นขึ้นมาจากทะเลครับและจุดเด่นคือตรงกลางมีรูทะลุดูเหมือนแว่นตาชาวบ้านจึงเรียกมันว่าหินแว่นตาหรือชื่อทางการคือฮานางูริเซะซึ่งหินแว่นตาก้อนนี้ครับได้ขึ้นทะเบียนเป็นสถานที่ทัศนียภาพที่งดงามของจังหวัดฟุกุโอกะเมื่อปี 2006 ด้วยครับแต่รูปร่างประหลาดของมันเกิดจากพลังธรรมชาติ2อย่างคนละช่วงเวลาครับอย่างแรกคือลาวาหรือว่าไฟซึ่งถ้าเกิดว่าเรามองใกล้ๆดูครับเราจะเห็นผิวหินที่เป็นลายเสาเรียงตัวกันเป็นมัดซึ่งเรียกว่าเสาหินบาซอลต์มันเกิดตอนแมกมาร้อนๆเย็นตัวและหดตัวลงจนแตกออกเป็นรอยแยกเสาเหลี่ยมและมันคือปรากฏการณ์เดียวกับไจแอนท์ครอสเวย์ในไอร์แลนด์เลยครับและเป็นเหตุผลที่ทั้งเกาะมีหน้าผาเสาหินแบบนี้หลายจุดเลยครับและธรรมชาติอย่างที่2คือน้ำครับหลังหินก่อตัวแล้วคลื่นทะเลจะซัดกระแทกซ้ำๆอยู่นานนับแสนนับล้านปีเลยครับกัดเซาะจุดที่เปราะที่สุดจนมันทะลุกลายเป็นเลนของแว่นตาเลยครับซึ่งพูดง่ายๆก็คือไฟเป็นผู้ปั้นเนื้อหินขึ้นมาก่อนแล้วน้ำจึงแกะสลักขั้นสุดท้ายครับและความงามของหินก้อนนี้เรื่องลือมานานแล้วครับตั้งแต่สมัยเอโดะเลยคณะทูตโชซอนที่มาแวะเกาะนี้ยังเคยบันทึกถึงหินก้อนนี้ไว้ด้วยครับเป็นทางเดินเล็กๆแบบเล็กมากอุ้ยมีคนตะโกนตรงนี้เราเจอคนละ เหมือนเขาพยายามจะปีนลงนะเขาปีนขึ้นไปแล้วเหมือนเขาจะปีนลงแล้วมันค่อนข้างชันอ่ะภาวนาให้เขาลงได้แต่เราเนี่ยเราจะไปอุ้ยตรงนี้หินบางก้อนเริ่มขยับแล้วระวังอันนี้ค่อยๆเหยียบไปได้แต่ตรงนี้มันดูน่ากลัวมากเลยเห็นไหมมันถูกตั้งแบบผิดที่ผิดทางฮึบมันทางลงใช่ไหมบอกทีลงไปเจอถนนใช่ไหมบอกทีอันนี้คืออะไรบอกทีแต่ดูเหมือนความประหลาดในบริเวณนี้ครับจะไม่ได้มีแค่หินแว่นตากับลายบนหน้าผารูปทรงแปลกๆถ้าเกิดว่าเราเดินมาอีกหน่อยนึงครับเราจะเจอกับศาลอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งผมรู้สึกขนลุกตอนเห็นศาลเจ้านี้ขึ้นมาแวบหนึ่งครับเพราะมันตั้งอยู่ผิดที่ผิดทางมากตัวศาลเจ้าตั้งหันหลังให้กับทะเลแต่หันหน้าเข้าไปในป่าของเกาะแทนและปกตินักท่องเที่ยวจะเดินมาตรงบริเวณสุสานหินที่เรามากันใช่ไหมครับแต่ศาลเจ้านี้เหมือนจงใจไม่อยากให้ใครพบเห็นครับและที่เรารู้สึกว่ามันแปลกครับเรารู้สึกไม่ผิดจริงๆว่าสิ่งนี้มันมีอะไรบางอย่างแต่สิ่งนี้ไม่ใช่ศาลครับแต่มันคือการจารึกถึงเรื่องราวในปี 1719 ที่นี่เคยเกิดพายุใหญ่และทำเรือล่มถึง 42 ลำจนมีผู้จมน้ำเสียชีวิตมากถึง 61 คนในบริเวณนี้เลยครับและชาวบ้านที่อยู่บนเกาะนี้เคยเจอแผ่นศิลาเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ก้อนหนึ่งครับซึ่งมันคือหินที่ดูธรรมดาที่ตั้งอยู่ตรงหน้านี้ครับชาวบ้านพบเจอหินก้อนนี้ในบริเวณนี้มันดูเหมือนผ่านลมผ่านคลื่นมานานกว่า300 ปีแต่ชาวบ้านในช่วงนั้นสังเกตเห็นว่าที่บริเวณหินมีตัวอักษรบางอย่างครับแต่ว่าตัวอักษรบนหินมันเลือนหายไปจนเกือบหมดจนกระทั่งในปีค.ศ. 2010ครับมีคนลองทำสำเนาลายเส้นด้วยการทาบกระดาษลงไปแล้วถูสีบนพื้นผิวหินครับจนมันปรากฏเรื่องราวอะไรบางอย่างที่เล่าผ่านหินก้อนนี้ซึ่งคนที่จารึกเขาเล่าว่าในวันที่ 24 กรกฎาคมในปีค.ศ. 1719 เกิดพายุใหญ่พัดถล่มหน้าน้ำรอบเกาะแห่งนี้ครับทำให้เรือล่มลงถึง 42 ลำและมีผู้จมน้ำเสียชีวิตมากถึง 61 คนซึ่งแผ่นศิลานี้สร้างขึ้นเพื่อไว้อาลัยพวกเขาครับซึ่งชาวบ้านตั้งชื่อไว้ว่าสุสานรวมของชาวเรือแต่สิ่งที่ทำให้โศกนาฏกรรมนี้พิเศษครับคือตัวอักษรอีกชุดบนหินที่เขียนว่าคณะทูตเกาหลีมาเยือนเพราะคน 61 คนที่ตายในวันนั้นครับเขาไม่ได้ตายเปล่าพวกเขากำลังเตรียมต้อนรับคณะทูตจากเกาหลีที่จะเดินทางมาเยือนที่เกาะแห่งนี้และมันคือชีวิตของชาวประมงและชาวเรือธรรมดาครับที่ต้องสังเวยให้กับภารกิจการทูตของบ้านเมืองและหลังเกิดเหตุครับแคว้นฟุกุโอกะได้ช่วยออกค่าทำศพและพิธีบูชาและที่น่าประทับใจที่สุดก็คือผู้เสียชีวิตทั้ง 61 คนนี้ครับได้รับการทำพิธีรำลึกอุทิศส่วนกุศลในทุกวันที่ 16 สิงหาคมของทุกปีสืบเนื่องต่อกันมาเรื่อยๆไม่ขาดสายเลยครับเป็นเวลากว่า 300 ปีแล้วแผ่นศิลาก้อนนี้จึงไม่ใช่แค่หินที่จารึกตัวเลขของผู้เสียชีวิตครับแต่เป็นเครื่องเตือนใจว่าเบื้องหลังและเบื้องหน้าประวัติศาสตร์อันงดงามของการเชื่อมสัมพันธ์ของ2แผ่นดินมีชีวิตธรรมดาถึง 61 ชีวิตที่จากไปและมีคนรุ่นแล้วรุ่นเล่าที่ไม่เคยลืมพวกเขาซึ่งปัจจุบันชาวบ้านก็ยังคงมาวนเวียนเปลี่ยนดอกไม้ทุกๆปีครับเพราะด้านหลังเกาะที่ทุกคนอาจจะลืมเลือนไปแล้วหรือไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมาแต่เรื่องราวในอดีตบริเวณนี้มันยังคงถูกจารึกเอาไว้อยู่ครับท้ายๆเกาะนี้มีแต่อะไรประหลาดนี่คือทางเดินไม่รู้ลงหรืออะไรลองไปดูแต่มันเดินได้ถ้านั้นมันมีธงสีฟ้าก็คือเดินได้แต่ไม่รู้ไปเจออะไร
นะครับเส้นทางศึกษาธรรมชาติเกาะแมวแบบโอ้ไม่น่าจะใช่ทางลงแล้วน่าจะทางไปต่อแล้วก็เหมือนเป็นหน้าผาเนาะแล้วก็น่าจะเดินกลับเลยอ๋อเสียงเรือนึกว่าเสียงอะไรอ่ะเดินไปต่ออ๋อเป็นเหมือนจุดชมวิวริมเกาะก็มีแต่ขยะที่ซัดเข้ามาแต่ตรงนี้มีแต่ดอกไม้นะเราน่าจะวนไปตรงนู้นได้นะแบบไม่ต้องเดินอ้อมหินเมื่อกี้เหมือนเดิมอะไม่ต้องเดินกลับมีแมลงอะไรไม่รู้เต็มหมดเลยนี่คือมีแต่ขยะพวกถังที่มันตกน้ำบ้างนะว่าน้ำขึ้นมันก็เลยซัดมาเราเห็นถนนตรงนู้นน่าจะเชื่อมกับทางกลับได้แต่ต้องระวังหน่อยเพราะว่าหินเนี่ยหินไม่ซัพพอร์ตกับการเดินเท่าไหร่จู่ๆเจอบ้านเฉยเลยทุกคนไม่รู้บ้านหรือเลยนะแต่มันอยู่ในป่าในโพรงเลยดูดิเห็นปะเดินขึ้นไปเนี่ยอยู่เงี้ยเนี่ยสภาพล้อมขึ้นอย่างเงี้ยที่เรากำลังเดินไปตรงนู้นนะก็คือเหมือนน่าจะเคยเป็นบ้านพักตากอากาศมั้งที่มันแบบชมวิวทะเลใช่ไหมสวยๆก็คือมันไม่ได้สีวิไลขนาดนั้น ตรงนี้แต่มีบ้านคนอยู่นะน่ากลัวดีไปเดินต่อแล้วมันก็จะมาบรรจบตรงนี้ตรงที่เราเจอบันไดนี่ไงซ้ายขวาตอนนั้นนี่คือทางกลับที่เรามาโอเคครับทุกคนได้เวลากลับเข้าสู่ทางปกติแล้วโอ้โหสนุกสนานมากคลิปนี้ศึกษาเส้นทางธรรมชาติสุดๆคนละฟิลไหมคนละฟิลกับมูดที่ลุงเขาเล่นดนตรีตรงนั้นอะตรงที่คนเยอะๆคือเข้ามาข้างในสุดของเกาะคือแบบอีกโลกนึงเหมือนอัพไซด์ดาวน์อะนะครับเดี๋ยวเรากลับกันเถอะไปรีบไปขึ้นเรือเดี๋ยวเรือออกที่สุดท้ายไม่ทันนะต้องนอนเกาะนี่สรุปการมาที่เกาะแห่งนี้ครับเราอาจจะหวังว่าจะมาเจอแมวที่น่ารักเดินยุ่ยเยอะเต็มพื้นครับด้านหน้าเกาะที่มีแต่ความคลื้นเครงของชาวบ้านกับงานเทศกาลของเกาะที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาที่นี่แต่ด้านหลังเกาะกลับซ่อนเรื่องราวลึกลับเอาไว้มากมายครับทั้งศาลเจ้าที่เป็นที่สักการะของดาบปริศนาเล่มหนึ่งสุสานหินขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ท้ายเกาะหรือศาลรำลึกถึงผู้คนที่เคยจากไปจากพายุที่รุนแรงในอดีตครับเรื่องราวเหล่านี้มันไม่เคยจางหายไปด้านหน้าที่สดใสที่มีแต่สีน้ำทะเลและแมวตัวส้มแต่ด้านหลังของเกาะยังคงเล่าเรื่องราวอะไรบางอย่างให้เราฟังไว้อย่างเงียบๆครับมันอาจจะเป็นสถานที่ที่ผู้คนไม่ค่อยเดินผ่านไปผ่านมาสักเท่าไหร่แต่ถ้าทุกคนได้มาเยือนที่เกาะแห่งนี้ผมอยากให้ลองไปสัมผัสบรรยากาศที่ท้ายเกาะดูสักนิดหนึ่งนะครับมันอาจจะเดินไกลหน่อยแต่ผมรับรองว่าทุกคนจะได้บรรยากาศที่แตกต่างจากด้านหน้าเกาะอย่างแน่นอนครับและสำหรับสุดท้ายนี้เหมือนเดิมนะครับผมจะทิ้งบรรยากาศธรรมชาติของเกาะแห่งนี้เอาไว้ให้ทุกคนได้รับฟังอาจจะมีเสียงของคลื่นเสียงของทะเลที่แตกต่างจากที่ก่อนๆที่เราไปมาครับถ้าใครชอบเรื่องราวการท่องเที่ยวแนวลึกลับแบบนี้ขอฝากทุกคนกดติดตามช่องนี้เอาไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปสำรวจสถานที่แปลกๆสถานที่ที่นอกเหนือจากการไปเที่ยวญี่ปุ่นที่เขาไม่ค่อยพูดถึงกันมาฝากให้ทุกคนดูอีกนะครับ